ในเนื้อหาตอนก่อนหน้านี้เราคุยกันถึงนิสัยชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้จริงๆไม่รู้จะทำยังไงนะคะนัดก็เลยเสนอว่างั้นเอางี้ในเมื่อมันหยุดไม่ได้มันกลายเป็นนิสัยไปแล้วก็ไม่ต้องหยุดก็ให้เปรียบเทียบต่อเปรียบเทียบไปให้ลึกเปรียบเทียบไปให้สุดนะโดยเฟรมเวิร์กที่นัดให้ไปก็คือเปรียบเทียบสิ่งที่คนอื่นมีสิ่งที่คนอื่นทำแล้วก็สิ่งที่คนอื่นเป็นนะคะเนื้อหาในส่วนนั้นนะมันยังไม่ใช่ทั้งหมดของการเปรียบเทียบค่ะ วันนี้นัทอยากจะมาเล่าถึงอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือคนที่เป็นจุดอ้างอิงก็คือคนที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยคุณฟังแล้วคุณก็คงจะคิดว่าโอ้คนแบบนั้นมันมีเยอะมากเลยนะเพราะว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาจริงๆแล้วคนที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยมีอยู่แค่3กลุ่มเท่านั้นเองค่ะวันนี้อยู่ดีๆจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องนี้วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะคน3กลุ่มที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยนั่นก็คือคนที่เหนือกว่าเรามากๆคนที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันกับเราและกลุ่มสุดท้ายก็คือตัวเราเองในอดีตมาดูกันไปทีละตัวเลยค่ะ คนกลุ่มแรกที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยนะคะคือพวกมนุษย์ที่เก่งในระดับเทพอะค่ะเป็นคนที่เก่งมากคือเก่งเหนือมนุษย์นะคะอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้อาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ก็ได้มีพรสวรรค์ไม่พอยังเป็นคนขยันอีกต่างหากแล้วเขาก็อยู่ในสายงานนี้ทำกันมาว่ากันเป็น10 ปี20 ปี30 ปีนะคะคือเก่งไม่ไหวแล้วเวลาที่คุณมองคนพวกนี้เนี่ยให้คุณมองพวกเขาในฐานะแรงบันดาลใจนะคะ ดูไปแล้วก็แบบซึมซับพลังซึมซับคุณค่าที่คนพวกนี้เขาถ่ายทอดออกมาทั้งผ่านตัวตนของเขาทั้งผ่านผลงานของเขานะคะเวลาคุณมองพวกเขามองผลงานของพวกเขาให้คุณถามว่าเขาทำได้ยังไงทำไปได้ยังไงแล้วฉันจะสามารถหยิบตรงส่วนไหนไปใช้งานได้บ้างฉันสามารถเรียนรู้อะไรได้จากพวกเขานะคะเวลาที่คุณมองคนที่อยู่ในระดับเทพพวกนั้นนะให้คุณมองด้วยสายตาชื่นชมยินดีแล้วก็เรียนรู้จากพวกเขาค่ะไม่ใช่ย้อนกลับมาแล้วก็ดูถูกตัวเองว่าฉันมันไม่เก่งฉันไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้นะคะคุณน่ะกำลังเอาตัวเองไปเทียบกับมนุษย์ที่อยู่ในระดับเทพมันเป็นการแข่งที่แบบคนละลีกกันเลยอะค่ะ คือเขาคงจะไม่เอานักมวยที่เป็นรุ่นไลท์เวทไปชกกับรุ่นเฮฟวีเวทใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นมวยไม่ถูกคู่ ถ้าคุณเป็นมือสมัครเล่น คุณเอาผลงานของตัวเองไปเทียบกับระดับปรมาจารย์แล้วคุณก็นึกเสียใจฉันมันไม่ได้เรื่องฉันมันไม่เอาไหนแล้วคุณก็เลิกมันใช่เหรอคะมันไม่ใช่นะคะอย่างตัวนัดเองเนี่ยนัดคงจะไม่เอาฝีมือในการถ่ายทำหรือตัดต่อวิดีโอไปเทียบกับผลงานรางวัลออสการ์แน่ๆเพราะว่ามันเทียบไม่ได้ค่ะดังนั้นครั้งหน้าเวลาที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้ลองดูดีๆว่าคนที่เป็นจุดอ้างอิงคนที่คุณเอาตัวเองไปเทียบด้วยเขาอยู่ในระดับไหนถ้าคนคนนั้นอยู่ในระดับปรมาจารย์อยู่ในระดับเทพแล้วก็ที่ชื่นชมยินดีเลยค่ะ ให้มองดูแล้วก็ซึมซับพลังจากเขาซึมซับคุณค่าที่เขาถ่ายทอดออกมาแล้วเรียนรู้จากเขาใช้พวกเขาในฐานะแรงบันดาลใจค่ะคนกลุ่มที่2ที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันกับเรานะคะก็อย่างเช่นเพื่อนของเราเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าคู่แข่งค่ะเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันแบบนี้คุณสามารถหยิบเฟรมเวิร์กที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีอยู่ตรงที่ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับการแข่งขันหรือเปล่าฉันเป็นคนไม่ชอบการแข่งขันเลยคุณอาจจะบอกมาแบบนี้ได้นะคะคำถามก็คือว่าคุณเคยย้อนถามตัวเองกลับไหมคะว่าแล้วทำไมฉันถึงไม่ชอบการแข่งขันล่ะอ่ะในกรณีของนัทก็ลองถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบการแข่งขันล่ะก็ได้คำตอบมาว่า อ๋อนัดไม่ชอบความเครียดไม่ชอบแรงกดดันไม่ชอบความบีบคั้นที่มันมากับการแข่งขันแต่ว่าเนี่ยมันเป็นคำตอบในระดับผิวน้ำเท่านั้นยังไม่ได้ขุดลึกลงไปข้างในตัวเองถ้าลองขุดลึกลงไปแค่นิดหน่อยเนี่ยก็จะค้นพบคำตอบที่แตกต่างไปนั่นก็คือว่าฉันไม่ชอบแข่งในสิ่งที่รู้ตั้งแต่แรกว่ายังไงก็แพ้แข่งอย่างเงี้ยมันไม่สนุกดังนั้นก็สู้ไม่แข่งเลยดีกว่าไม่ทำอะไรทั้งนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่าคำว่าฉันไม่ชอบการแข่งขันมันคือ mindset
และถ้าเราไม่ทำการสำรวจมันคำว่าฉันไม่ชอบการแข่งขันมันก็จะกลายเป็น fixed mindset ติดตัวเราแบบนี้เรื่อยไปไม่ทำประโยชน์ใดๆให้กับเราเลยแต่ถ้าเกิดเราลองย้อนสำรวจความเชื่อนี้ของตัวเราดูก็จะค้นพบว่าอ่ะเมื่อกี้บอกว่ากับสิ่งที่รู้ตั้งแต่แรกว่ายังไงก็แพ้แข่งไปก็ไม่สนุกก็เลยทำให้ไม่ชอบการแข่งขันถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เธอทำได้ดีสิ่งที่เธอชอบสิ่งที่เธอสนุกก็สามารถแข่งขันได้งั้นสิคำตอบก็คือใช่ค่ะถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำได้ดีสิ่งที่เราทำได้สนุกเนี่ยเวลามีคู่แข่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกยิ่งอยากจะแข่งยิ่งอยากจะทำสิ่งที่เราทำได้ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกลองดูนักกีฬาก็ได้ค่ะกีฬาที่มีนักกีฬาเก่งโดดขึ้นมาคนเดียวมันดูเราไม่สนุกใช่ไหมคะเวลาดูกีฬาที่มีนักกีฬา2คนที่เก่งคู่ขี้สูสีกันมาเนี่ยมันมีแต่จะยิ่งทำให้ต่างฝ่ายต่างจะยิ่งต้องพัฒนาตัวเองเพราะว่ามีคู่แข่งก็เลยทำให้ยิ่งดึงความสามารถในตัวของเราออกมาได้มากขึ้นเพราะว่าการมีอยู่ของอีกคนหนึ่งที่ฝีมือใกล้เคียงกันกับเราจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นยอดให้เรายิ่งจะต้องฝึกฝนตัวเองแล้วก็ดึงความสามารถในตัวเองออกมาให้ดีขึ้นแล้วมันจะไม่ใช่แค่นักกีฬา2คนนี้ที่จะทำผลงานได้ดีขึ้นแต่เป็นทีมของนักกีฬาทั้ง2ทีมที่จะพัฒนาความสามารถให้มากขึ้นแล้ววงการกีฬาชนิดเนี่ยก็จะถูกพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดขึ้นตามไปด้วยดังนั้นการมีคนที่เราเอาไว้ใช้เปรียบเทียบมันก็มีข้อดีในแบบของมันอยู่นั่นก็คือแค่เราได้มองเห็นเขาอยู่ตรงนั้นก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราเกิดการพัฒนาตัวเองแล้วเราก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้เลือกเดินเส้นทางนี้แต่เพียงลำพังในขณะที่เรากำลังพยายามอยู่ตัวเขาเองก็พยายามอยู่เช่นกันค่ะคนกลุ่มที่3ที่เราจะเปรียบเทียบก็คือตัวเราเองในอดีตค่ะเวลาเราจะเปรียบเทียบตัวเราในวันนี้เทียบกับตัวเราในอดีตก่อนอื่นเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าแล้วเราในวันนี้อยู่ในระยะไหนล่ะทักษะใดๆก็ตามนะคะมันจะมีระยะอยู่แค่3ระยะเท่านั้นแหละค่ะนั่นก็คือระยะ get going get better หรือว่า become great แนวคิดนี้นัดประยุกต์มาจากแนวคิดของ Ali Abdaal ที่พูดเรื่อง productivity นะคะมาดูกันทีละระยะเลยค่ะระยะแรกคือระยะ get going เป็นระยะเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ค่ะเป้าหมายของระยะ get going ไม่ใช่การสร้างผลงานที่ perfect แต่เป็นการสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นมาให้ได้ค่ะถ้าตัวคุณมองว่าคุณในวันนี้อยู่ในระยะ get goingแล้วคุณสามารถสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นมาได้นะคะอันนี้คือเรียกว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะคะส่วนคุณภาพผลงานของคุณเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้อันนี้ก็คือดีแต่ถึงแม้ผลงานของคุณจะออกมาขึ้นลงลุ่มดอนผลงานยังไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่เนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่าคุณยังถือว่าเป็นมือใหม่ยังอยู่ในระยะ get going อยู่เลยนะคะประเด็นของระยะ get going ก็คือการสร้างความสม่ำเสมอคุณยังอยู่ในเกมคุณยังไม่ล้มเลิกคุณยังไม่ถอดใจและคุณก็ยังคงลงมือทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอได้นั่นเองค่ะต่อมาถ้าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้โดยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเกินไปไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องใช้ความพยายามมากมายเป็นพิเศษสามารถสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นโดยสบายได้แล้วเนี่ยก็จะมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าแค่เนี้ยพอละหรือคุณอาจจะเกิดความคิดที่ว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นก็จะมาถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจและถ้าคุณตัดสินใจว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นคุณก็จะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากการอยู่ในระยะ get going มาสู่ระยะที่2ก็คือระยะ get better คนเราจะย้ายสถานะของตัวเองจากระยะที่1มาระยะที่2ได้ก็ด้วยการตัดสินใจแต่เพียงอย่างเดียวเลยค่ะเช่นตัวนัทเองกับการวิ่งตัวนัทไม่ได้อยากจะวิ่งเร็วขึ้นนะคะนัทแค่อยากออกกำลังกายเท่านั้นเองดังนั้นสำหรับนัทการวิ่งก็จะอยู่ในระยะ get going เรื่อยไปเพราะว่าแค่ได้วิ่งออกกำลังกายทุกเช้านัทก็รู้สึกพอแล้วไม่ได้อยากวิ่งให้เร็วขึ้นไม่ได้อยากวิ่งให้ฟอร์มสวยขึ้นนะคะในทางกลับกันถ้าเป็นคนที่เปลี่ยนงานแล้วก็กระโดดข้ามสายงานมาสายงานใหม่ไม่เคยทำสายนี้มาก่อนเลยเนี่ย6 เดือนแรกสำหรับเขาคือระยะ get going แค่เขา
อยู่ในสายงานใหม่ให้เอาตัวรอดให้ได้ก็ไม่ง่ายแล้วนะคะผลงานของเขาที่ออกมามันก็คงจะคุณภาพขึ้นลงเพราะว่าเขายังไม่ชินกับสายงานใหม่แต่ทันทีที่เขาปรับตัวได้เขาอยู่ตัวแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าโอเคได้เวลาที่ฉันจะทำงานของฉันให้มันดีขึ้นละพอคุณตัดสินใจแล้วว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องอะไรล่ะที่คุณอยากจะทำให้มันดีขึ้นแล้วปัจจุบันนี้คุณทำมันออกมาได้คุณภาพผลงานเป็นแบบไหนใช้เวลาเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ 3. คุณอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นได้ยังไงจะเป็นสายเพิ่มคุณภาพหรือว่าจะเป็นสายลดต้นทุนนะคะ 4. ทำการศึกษาค่ะเราจะทำการศึกษาได้ยังไงก็อ่านหนังสือถามเพื่อนถามผู้รู้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอาจจะฟังพอดแคสต์ดู YouTube หรือว่าถ้าจริงจังจริงๆก็อาจจะเทคคอร์สให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณอยากทำให้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เลือกวิธีการศึกษาที่เหมาะสมกับตัวเราแล้วก็เหมาะสมกับทักษะที่คุณอยากจะพัฒนาค่ะพอศึกษาเรียบร้อยก็ได้เวลาลงมือทำจริงค่ะปรับปรุงคุณภาพสิ่งที่เราทำให้มันดีขึ้นค่ะระยะที่ 3 become great คนเราจะย้ายตัวเองจากระยะ get better มาเป็น become great ได้ยังไงกันนะถ้าเกิดเราไม่หลอกตัวเองนะคะถ้าเกิดเรามองเห็นตัวเองตอนที่เราอยู่ในระยะ get better เนี่ยเราจะมองเห็นจุดบกพร่องของเรามากมายเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าจุดบกพร่องเหล่านั้นไม่ได้มีไว้ให้เราเสียกำลังใจแต่มันมีไว้ให้เราค่อยๆพัฒนาตัวเองค่ะค่อยๆสะสมสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีขึ้นทีละ 1% บวก 1% บวก 1% บวก 1% มากเข้าสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องสิ่งที่เป็นรูรั่วค่อยๆอุดรูเหล่านั้นแล้วมันก็จะทำให้สิ่งที่เราทำได้ดีค่อยๆดีขึ้นพอเราสะสมบวก 1% นั้นมากเข้าสุดท้ายเราก็จะกลายมาเป็นคนที่สามารถทำงานนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะพอคุณทำงานจนมาได้ถึงระดับนี้เนี่ยคุณก็จะกลายมาเป็นมนุษย์ระดับเทพที่คนอื่นๆเขามองกันแล้วค่ะแล้วผลงานของคุณแล้วก็ตัวตนของคุณก็จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไปนั่นเองดังนั้นเวลาที่คุณจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็ดีเปรียบเทียบตัวเราในวันนี้กับตัวเราในอดีตก็ดีเนี่ยก่อนอื่นคุณจะต้องรู้ก่อนว่าแล้วฉันในวันนี้อยู่ในระยะไหนเพราะถ้าคุณตอบตัวเองได้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าฉันควรจะโฟกัสกับอะไรเพราะว่าแต่ละระยะเนี่ยสิ่งที่จะโฟกัสไม่เหมือนกันเช่นถ้าตอนนี้คุณอยู่ในระยะ get going คุณก็ต้องรู้เลยว่าตอนนี้สิ่งแรกที่ฉันจะต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นให้ได้คือความสม่ำเสมอและเราก็จะต้องรู้ด้วยว่าคุณภาพของงานที่มันออกมามันจะยังไม่เสถียรมันจะดีบ้างมันจะไม่ดีบ้างสลับกันไปเราจะต้องรู้จักให้อภัยตัวเองเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่เรายังไม่ชินให้เราสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นให้ได้สร้างงานนั้นออกมาได้จนที่เราไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปหรือว่าฝืนเกินไปหรือว่าจะต้องพยายามเกินไปแล้วเราก็จะมาถึงจุดที่เราตัดสินใจว่าฉันอยากทำให้ดีขึ้นแล้วเราก็จะก้าวเข้าสู่ระยะที่2ก็คือระยะ get better ต่อไปได้นั่นเองนะคะเวลาจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะก็จะต้องรู้ก่อนว่าแล้วฉันในตอนนี้อยู่ในระยะไหนล่ะทั้งเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจจุดยืนของคนอื่นด้วยถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะไม่ได้รู้สึกเสียใจเพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังพยายามอะไรค่ะถ้าเกิดคุณมีนิสัยชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหยุดตัวเองไม่ได้จริงๆแล้วก็หยิบนิสัยนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเปรียบเทียบไปให้ลึกเปรียบเทียบไปให้สุดนะจนสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เราย้อนกลับมามองดูตัวเราเองตอบตัวเองให้ได้ว่าตัวคุณในวันนี้ยืนอยู่ในระยะไหนค่ะ get going get better หรือว่า become great คุณจะได้โฟกัสความสนใจโฟกัสแรงแล้วก็โฟกัสพลังของคุณให้ถูกจุดแล้วคุณจะได้เดินหน้าใช้ชีวิตของคุณต่อไปได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะนั่นคือทั้งหมดของนัทสำหรับวันนี้ค่ะแล้วคุณล่ะคะตอนนี้อยู่ในระยะไหนเอ่ยก็หนึ่งอย่างที่คุณสามารถทำได้เลยเพื่อทำให้สิ่งนี้ดีขึ้นคืออะไรคะเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัทจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ